ไล่โง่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 พุ่นเร็วๆโดนัลด์ทรัมป์นี่เลี้ยงโง่ก็ได้ย้อนเด้โดนัลด์ทรัมป์ธรรมชาติบ้านเนาะบ้านนาพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ